เอาละท่านผู้ชมขอกราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับช่อง QTO ป V3 นะฮะคุณผู้ชมเราอยู่ในเกมบาคาร่านะฮะหรือว่าค่ายเกม Sexy Baccarat นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะคุณผู้ชมผมเอาเงินทุนมาเท่าเดิมเลยครับ10,000ไม่ใช่สิ1,400บาทนะฮะก็เท่าเดิมนั่นแหละนะคุณผู้ชมผมยังไม่ได้ถอนนะฮะ ก็จะเอาเงินทุนเนี่ยแหละไว้ใช้ทุนเนี่ยเอากำไรเนี่ยฮะเพราะทุนเราเล่นตั้งแต่แรกก็คือ1,000บาทนะครับก็เดี๋ยวเอากำไร400เนี่ยไปปั่นเพื่อจะไปต่อนะครับผู้ชมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตเช็กโต๊ะก่อนนะครับว่าจะไปโต๊ะไหนดีนะครับดูจากเหลี่ยมจากสถานการณ์แล้วนะครับมีโต๊ะ2นะครับที่เพลเยอร์มาดีเหมือนกันนะครับแล้วก็โต๊ะ5นะครับรู้สึกว่าจะไหลดีเหมือนกันนะครับโต๊ะ3ก็ดีนะครับผู้ชม โอ้มาดีอยู่นะเพลเยอร์ย้ำๆเลยนะโต๊ะ5ถือว่าใช้ได้นะครับผมคิดว่าวันนี้จะขออนุญาตเสี่ยงไปที่โต๊ะ3แล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาหา Luna นะครับเออคนอะไรล่ะคนจับไพ่นะครับคนแจกไพ่ชื่อ Luna นะครับจากเม็กซิโกนะครับแหมนางมาเสียผอมเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวขออนุญาตเช็กเบ็ดก่อนนะครับว่าจะไปเบ็ดเท่าไรดีนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเขาดูรอบก่อนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเพลเยอร์นี่รู้สึกว่าจะมาดีนะฮะเพลเยอร์รู้สึกว่าจะมาดีนะโหชนว่ะเฮ้ยเนี่ยมาไล่ชนอย่างนี้น่ากลัวนะเอาจริงจะย้ำเพลเยอร์ไหมหรือยังไงไม่กล้าเสี่ยงนะฮะอ่าผมว่าต้องลองว่ะคนนี้ไปทางเพลเยอร์เยอะนะฮะคุณผู้ชมผมขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะครับอ่ะคนนี้ดิงไปทางเพลเยอร์เยอะมากเลยนะคุณผู้ชมเอไปทางไหนดีสิ้นสุดการวางเดิมพันปล่อยแล้วกันผมจะรอดูก่อนนะฮะ ขึ้นไหมอ้าว8หลังเฉยโอ้โฮแบงเกอร์0 แต้มเพลเยอร์8 แต้มเพลเยอร์ชนะใจผมว่าจะลง Player นะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่กล้าเสี่ยงไง Player ชนะเฉยเริ่มการวางเดิมพันอะลองดูขอครับที่ชนะรอบแรกเลยไปทาง นะคะ Player แล้วกันคุณผู้ชม100บาทนะครับบางทีก็คิดว่ากลัวจะโดดไปทาง Banker นะครับแต่ว่าไป Player ดีกว่าครับคุณผู้ชมน่าจะโอเคกว่านะครับสิ้นสุดการวางเดิมพันติดไหมชุดแรกหน้า9ครับสวยๆฝรั่งโอ้โฮ7แต้มเจ้ามือ8 แบงเกอร์8 แต้มเพลเยอร์7 แต้มแบงเกอร์ชนะโอ้โฮตอนลงแม่งตอนไม่ลงนี่เข้าตอนพอลงไม่จ่ายครับคุณผู้ชมไปเข้าตัวอื่น เริ่มการวางเดิมพัน ไปเข้า ใกล้จะชนะ Banker แล้วค่ะนะครับอีกนิดนึงโอ้โฮวันนี้เงินทุน400บาทนะครับผมจะย้ำตัวไหนดีนะสังคมนี่เอนไปทาง Player นะครับคุณผู้ชมก็ย้ำ Player แล้วกันนะครับ200บาสิ้นทสุดการนะครับคุณผู้ชมวางเดิมพันฝรั่งมาครับหน้า5เช็ดเข้เจ้ามือแต้มเดียวครับ6แต้มครับขอสวยๆพี่อย่าเกลือโอ้โฮเรียบร้อยครับแบงเกอร์4 แต้มโอ้โฮเพลเยอร์6 แต้มนี่ไง เพลเยอร์ชนะเรียบร้อยครับโชคดีอยู่นะได้มาได้ Player นะครับคุณผู้ชมกำไร100เริ่มบาทนะครับการวางเดิมพันพี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อยโอ้โฮพี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อยคำพูดนี้แหละกูเสียเงินมาเยอะเหลือเกินโอ้โฮนี่คนไปทาง Banker นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าจะสลับหรือเปล่านะครับรอบนี้ผมย้ำแล้วกันไปตามสังคมนะครับเพราะว่า Banker นี่คือสิ้นสุดการวางเดิมโอ้โฮพันเอาไปเอามาแม่งสูสีกันว่ะคุณผู้ชมอะเราไป Banker ก็คือ Banker นะครับนิ่งไว้ก่อนนะครับมับอื้อฮือป๊อกแบง8เกอร์ชน 8 แต้มเพลเยอร์โอ้โฮ8 แต้มแข็งไหมล่ะเสมอแข็งจัดครับ
ริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะแม่คำพูดแม่งโคตรดีเลย ผมจะรอลุ้นนะรอบนี้ผมไม่มั่นใจว่ะคุณผู้ชมเพเยอร์ไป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  สิ้นสุดการวางเดิม ไม่น่าจะไปแบงเกอร์นะน่าจะอยู่ที่เพเยอร์นี่แหละรอบเนี้ยเขาเข้าหกก่อนเลยก้าวมาอู้แต้มเดียวอ๋อสวยๆพี่ โอ้โหเรียบร้อยฮะ 6 แต้มเพลเยอร์ 1 แต้ม แบงเกอร์จริง ๆ ด้วยฮะโอ้ย เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ เกือบแล้วคุณผู้ชม เนี่ยคนก็ไปย้ำเพลเยอร์นะฮะ ผมก็ไปเพลเยอร์ตามเหมือนเดิมนะฮะ รู้สึกว่าใจจดใจจ่ออยู่ที่เพลเยอร์นะครับ ตอนนี้ ห้องนี้ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม สิ้นสุดการวางเดิมพัน ถ้าไม่ดีเราก็ย้ายห้องนะครับ2 5ยังไงฝรั่งอีกแล้วคุณผู้ชม 5 แต้ม โอ้โห เพลเยอร์ 2 แต้มแบงเกอร์ชนะ โอ้โห โอ้โห แต่ละรอบ มาผมสู้ต่ออยู่แล้วอะเล่นอยู่ห้องเดิมนี่แหละคุณผู้ชม เริ่มการวางเดิมพันพี่เลี้ยง แม่คนดิ่งไปเพลเยอร์แบบตอนนั้นหวันไหวฮะ ผมอัดไปเลยแล้วกัน500 บาทนะครับคุณผู้ชมอุ้ย400เองเหรอดีผมไปเพลเยอร์นะฮะ500 บาทนะครับ มึงออกแบงเกอร์ซะ เดิมพัน ผมนี่ฮาเลย ผมว่าแน่เลยวะคุณผู้ชม ผมว่าแน่เลยว่ะเฮ้ย6 แต้ม5 แต้ม โอ้โห เจ้ามือปอกเก้า เกอร์9 แต้มเพลเยอร์ 5 แต้มแบงเกอร์ชนะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นแน่คุณผู้ชมนะวันนี้นะ เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับไม่ต้องจริงจังกับผมนะฮะ คนน่ะผมเสียเงินผมยังหัวเราะเลยเนี่ยชิบหาย เริ่มการวางเดิมพัน โอ้ย โชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ เดี๋ยวอยู่700ฮะ ตอนนี้ เนี่ย มันจะไม่มีโอกาสหรือยังไงวะที่เพลเยอร์จะติด หรือมันจะย้ำไปที่เจ้ามือเหมือนเดิม หรือยังไง เนี่ยพอลงเจ้ามือแล้วแม่งไม่มาแน่เลยผมเอา200ครับ ดันไปทางเจ้ามือหน่อยแล้วกันนะฮะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน ลองดันไปทางเจ้ามือหน่อยแล้วกันนะฮะเฮ้ย3 แต้มเฮ้ยชน เพลเยอร์ 7 แต้มเพลเยอร์ 7 แต้ม นี่เดาโคตรยากเลยเอาจริงผู้ชม ออกหน้าเดิมปะเนี่ยแม่งเสมอกัน2-3 รอบแหละ ผมย้ายห้องดีกว่าฮะเหลือเงิน700ครับ โอ้โห ไปห้องโต๊ะ6ผู้ชม เหมือนเพลเยอร์กำลังมาฮะเราโดดไปโต๊ะ6กันดีกว่าโน้อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยมาสีหนู นี่อวบเลยคุณผู้ชม ผมว่าห้องนี้แหละ ผมจะได้เงินกับมัน ชนว่ะโอ้โหมา เริ่มการวางเดิมพัน มา ขอให้คุณโชคดีค่ะ ผมอัดเลย500ฮะแหมแน่นๆอย่างนี้แหละมาทุ่มเต็มที่ครับผู้ชม500 บาทครับอย่าดีเลยดิเฮ้ย ดีเลยว่ะผู้ชมโอ้โห สิ้นสุดการวางเดิมพัน มิล่าเนี่ยครับ มาจากรัสเซียนะฮะนั่นไง6 ชน เปิดเบาๆอีหนูโอ้โหเรียบร้อยครับปอกเก้ามาสิมึงปอก10หรือไง 500 บาทเลยครับผู้ชม เพลเยอร์ชนะ ดีนะมันดึงคืนได้อยู่นะครับผู้ชมเพลเยอร์จริง ๆ ด้วยฮะขอบคุณจ้าแหมเอาจากรัสเซียนี่ครับ เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ แน่อยู่แล้วจ้ะน้องเดี๋ยวพี่จัดให้ ไปครับผู้ชม300 บาทนะฮะ ย้ำเข้าไปเพลเยอร์เหมือนเดิมนี่แหละ ใจหนึ่งก็เสมอหรือเปล่าเนี่ย สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มับเข้า5 แต้มฮะคุณผู้ชม โอ้คนนี้เขาเปิดไพ่ดีฮะ แต่ว่า แบงเกอร์8 แต้ม เขาป๊อก เพล 8 เยอ ฮะ ร์5 แต้ม แบงเกอร์ชนะ แล้วมือป๊อก 8 เฉยว่ะ เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ เออ ชนะด้วยกันนะคะ กูเกลียดคำพูดมึงจริง ๆ เลย ไปทางไหนดีคุณผู้ชม แม่งไปทางเจ้ามืองั้นเหรอ ไปดิ เราก็ตามดิฮะ 300 บาทนะครับ สิ้นสุดการวางเดิมพัน 7K 7 แต้มเฉย อ้าวบอด เรียบร้อยฮะป๊อก 9 โอ้โฮ นึกว่าจะไม่มานะครับคุณผู้ชม มาอยู่นะฮะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ไม่น่าเกลียดนะครับ แม่ เริ่มการวางเดิมพัน ใกล้จะชนะแล้วค่ะ อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง ผมก็ย้ำไปเลยดิฮะ 500 บาทนะครับ นี่ไง มันต้องเข้าตัวหนึ่งคุณผู้ชม อ้าว รอบสุดท้ายแล้วด้วย สิ้นสุดการวางเดิมพัน ชิบหายแล้ว รอบสุดท้ายเนี่ย ใช่รอบสุดท้ายหรือเปล่า? ขอสวย ๆ นะครับ เอาดีเลย์จัด เฮ้ย โอ้โฮ 2 แต้ม นี่ผมลงไปทาง 5 แต้ม อย่าดีเลย์ดิเฮ้ย โอ้โฮ 500 กู แบงเกอร์ 0 แต้ม เพลเยอร์ 5 แต้ม เพลเยอ กู ร์ รัง ช เกียจ นะ จริง ๆ กูรังเกียจจริง ๆ เฮ้ย อะไรของพวกมึงเนี่ย ไปครับ ย้ายโต๊ะอื่นกันดีกว่าครับ เสียเงินครับ เสียเงินก็ต้องย้ายโต๊ะนะครับคุณผู้ชม โอ้โฮ แต่ว่ารอบนี้แม่ง เพลเยอร์ มาจัดเลย โต๊ะ 6 ไปโต๊ะไหนดี? เฮ้ย ไปโต๊ะ 2 แล้วกันคุณผู้ชม มันเพิ่งจะเริ่มตั้งไพ่ใหม่นะครับ เฮ้ย แต่เพลเยอร์มาดีว่ะ ผมจะสู้เพลเยอร์โต๊ะนี้แหละครับคุณผู้ชม สู้มันเหมือนเดิมครับ เราไม่หวั่นอยู่แล้ว เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ นี่ไง ผมพูดหลอกหลอนจิตใจครับ เราอย่าไปเชื่อมันครับ เราต้องเชื่อในใจของเรานะครับคุณผู้ชม สิ้นสุดการวางเดิมพัน อะไรเนี่ย 5 แต้ม โอ้โฮ แบงเกอร์ชนะ วันนี้คือเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่มีทริกไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชม รู้สึกว่าจะเสียเงินเนี่ย ใกล้จะชนะ แหม แล้ว อีกนิดหนึ่ง พอจะไปเหลี่ยมนั้นแม่งก็เสียตรงนี้ พอจะไปเหลี่ยมนี้ก็ไปเสียตรงนั้นแน่ มันจะดีขึ้นมาหน่อย ไม่ดีเลย ไปทางไหนดีเนี่ย เราก็ขยับตัวยากเหลือเกินนะครับ หมดตัวเลยแล้วกัน มีเท่าไรก็จัดไปเท่านั้นนะครับ 386 บาทนะครับ มันต้องออกเพลเยอร์แหละคุณพี่ มึงจะ อื้อฮือ นั่นไง 5 แต้มครับ เอ๊ย 3 แต้มนะครับ นั่นไง กูโดนแล้วไง นั่น เรียบร้อยเหลือแต้มเดียวครับ 7 แต้ม เพลเยอร์ เอาครับคุณผู้ชม 8 วันนี้เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้จริงจังอะไรนะครับคุณผู้ชม ตอนแรกกะว่าจะจริงจังแต่เสียเงินนะครับคุณผู้ชม โอ้โฮ หาเหลี่ยม วางเดิมพัน หาทริกหาอะไรมาแล้วก็แล้วนะครับคุณผู้ชม แหม วันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวงวดหน้าเราว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ วันนี้เล่นพอขำๆนะครับ ก็ เขาเรียกอะไร สร้างความบันเทิงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวันนี้ ก็ได้บ้างเสียบ้างนะครับ กับบาคาร่านะครับคุณผู้ชม ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ